สวัสดีครับทุกๆคนที่กำลังฟังเรื่องราวจากผมอยู่ในตอนนี้ถ้าหากเรื่องนี้ได้ถูกนำไปเล่าผมก็คงจะดีใจเป็นอย่างมากครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผมแต่ไม่ได้เกิดขึ้นกับผมโดยตรงมันเกิดขึ้นกับน้องสาวของผมตัวผมเองชื่อนิดนะครับส่วนน้องสาวของผมชื่อหน่อยเราสองคนอายุห่างกันค่อนข้างมากประมาณ5 ปีเห็นจะได้และเรื่องที่ผมคิดว่ามันน่ากลัวก็เกิดขึ้นกับครอบครัวของเราเมื่อตอนที่น้องสาวของผมเริ่มเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยครับน้องหน่อยเข้าเรียนมหาวิทยาลัยที่จังหวัดแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ติดกับทะเลและเป็นความตั้งใจของน้องเองที่อยากจะไปเรียนที่นั่นในช่วงปีแรกก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรอกครับจนพอเข้าปีที่2น้องหน่อยก็ย้ายออกจากหอของมหาวิทยาลัยมาอยู่ที่หอพักข้างนอกซึ่งหอพักที่น้องหน่อยย้ายเข้าไปอยู่นั้นเป็นหอพักที่ไม่ใหญ่มากและมีทั้งหมด3 ชั้นชั้นที่น้องหน่อยอยู่คือห้องตรงกลางของชั้น3ครับไม่มีส่วนไหนที่ไม่ดีเลยหอพักใหม่และสภาพยังดีมากผมที่เป็นคนพาแม่ไปเยี่ยมและช่วยน้องหน่อยขนของก็รู้สึกว่าหอพักแห่งนี้ต้องปลอดภัยมากๆและค่อนข้างจะสะดวกสบายกับทำเลที่มีร้านสะดวกซื้อใกล้ๆและมีร้านอาหารอีกหลายร้านช่วงแรกๆที่น้องหน่อยเข้าไปอยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยจนพอน้องหน่อยกลับมาที่บ้านและรบเร้าแม่ให้พาไปทำบุญเกือบจะทุกครั้งที่กลับมาที่บ้านแม่ก็เริ่มที่จะสงสัยเหมือนกันกับผมแต่พอถามน้องก็มักจะตอบว่าไม่มีอะไรเพราะต้องไปเรียนจึงไม่มีเวลาทำบุญก็เลยอยากจะทำทั้งที่จริงแล้วปกติน้องหน่อยไม่ใช่คนที่ชอบเข้าวัดหรืออยากทำบุญสักเท่าไหร่ครับจนนานๆเข้าเกือบจะประมาณ6 เดือนได้อยู่ๆแม่ก็โทรมาบอกผมว่าให้ผมรีบกลับบ้านเพราะมีเรื่องอยากจะคุยด้วยน้ำเสียงของแม่ค่อนข้างจะจริงจังผมพยายามบอกให้คุยทางโทรศัพท์ได้ไหมแต่แม่ก็บอกว่าอยากจะคุยต่อหน้ามากกว่าผมก็เลยต้องรีบกลับบ้านทันทีเมื่อผมกลับมาถึงก็เจอกับน้องหน่อยที่สภาพดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่หน้าของน้องหมองคล้ำไปมากแต่ในเวลาเดียวกันก็ดูซีดดูเหมือนคนไม่มีชีวิตชีวาและอดหลับอดนอนผมจึงนั่งลงและถามว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับน้องหรือเปล่าเดี๋ยวแม่เล่าเองแต่แกต้องยอมเชื่อนะนิดเพราะน้องต้องการให้แกช่วยแม่เริ่มเล่าให้ผมฟังครับว่าเมื่อช่วงเดือนก่อนน้องหน่อยโทรมาหาแม่เพราะฝันไม่ดีและฝันน่ากลัวมากๆตอนแรกแม่ก็ปลอบใจไปว่าอาจจะเป็นเพราะเหนื่อยดูหนังหรือทำอะไรเยอะไปหรือเปล่าไม่ก็เก็บเรื่องเล่าจากใครมาฝันแต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นเพราะหลังจากที่ฝันครั้งแรกครั้งที่2 3และ4ก็ตามมาครับน้องหน่อยฝันว่ามีใครบางคนที่ไม่มีหัวพาน้องเข้าไปในลิฟต์ช่วงก่อนที่ลิฟต์นั้นจะเลื่อนขึ้นไปจนถึงชั้นที่18คนที่ไม่มีหัวนั้นก็เดินนำหน้าออกจากลิฟต์ไปก่อนจะมีเสียงบอกให้น้องหน่อยออกจากลิฟต์ตามมาในตอนที่น้องหน่อยเดินออกมาจากลิฟต์กำลังจะก้าวพ้นออกมาประตูลิฟต์ก็ปิดและหนีบเอาร่างของน้องหน่อยรวมถึงหัวเอาไว้และเสียงนั้นก็พูดขึ้นมาอีกว่ามีอะไรจะสั่งเสียกับใครก็ให้รีบสั่งเสียซะอยากจะคุยอะไรกับใครก็ให้รีบคุยเพราะต่อไปจะไม่ได้คุยแล้วหมดเวลาแล้วและจะต้องไปอยู่กับเขาถึงแม้ว่าน้องหน่อยจะไม่ได้ฝันแบบนี้ติดต่อกันบ่อยๆแต่ใน1 อาทิตย์ก็จะต้องมีอย่างน้อย1 หรือ 2 คืนที่น้องฝันแบบนั้นครับผมเลยถามกับน้องว่าทำไมไม่บอกแม่กับผมให้เร็วกว่านี้แต่น้องก็บอกว่ากลัวผมกับแม่จะไม่เชื่อซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับส่วนตัวผมเองนั้นเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งและคิดว่าแม่น่าจะเชื่อเรื่องแบบนี้แต่ที่ไหนได้กลับกลายเป็นว่าแม่ไม่อยากให้ผมงมงายเหมือนกับตัวของแม่เองสุดท้ายเลยกลายเป็นว่าน้องหน่อยเจอหนักมากกว่าเดิมอีกถึงแม้ว่าจะทำบุญไปให้แล้วก็ตาม
น้องหน่อยบอกว่าถ้าคืนไหนที่ไม่ได้ฝันก็จะรู้สึกว่ามีคนมานอนอยู่ข้างๆและร่างนั้นก็ไม่มีหัวจนน้องหน่อยไม่สามารถที่จะนอนต่อได้ช่วงแรกก็พยายามทำเหมือนไม่เห็นอะไรและหันไปทางอื่นพยายามจะคิดว่ามันอาจเป็นเพราะเหนื่อยเกินไปหรือจินตนาการสูงมากไปแต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้นทุกอย่างได้พิสูจน์กับน้องหน่อยแล้วว่ามันเป็นความจริงครับเฮ้ยน้องมาเล่าให้แม่ฟังอยู่หลายครั้งเหมือนกันจนครั้งนี้นี่แหละที่แม่เห็นน้องแม่ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆพรุ่งนี้ลางานพาแม่กับน้องไปจัดการเรื่องนี้กันได้ไหมในตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญมากถึงขนาดที่ผมจะต้องลางานเพื่อพาแม่กับน้องไปหาอาจารย์หรือหมอผีอะไรที่จะช่วยแก้ไขได้ผมเลยเสนอกับแม่ไปว่าให้ย้ายหอซะถ้าที่นั่นมันมีเรื่องแบบนั้นจริงๆก็คงเป็นเพราะเราอาจจะโดนผีหลอกหรือเจ้าของหอไม่ได้บอกทั้งหมดว่ามันมีเรื่องที่น่ากลัวแบบนี้ทีแรกแม่ก็รบเร้าขอให้พาไปแต่พอน้องหน่อยบอกว่าเห็นด้วยกับผมแม่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อหลังจากที่คุยกันวันนั้นผมก็มีบ่นกับแม่ออกไปบ้างว่าเรื่องที่แม่ให้ผมรีบกลับมาบ้านควรจะสำคัญมากกว่านี้ถึงมันจะทำให้แม่เคืองอยู่บ้างแต่ผมก็อยากจะให้แม่เข้าใจว่าผมมีงานต้องทำจนในช่วงวันหยุดที่น้องจะต้องเดินทางกลับไปที่หอพักแม่ก็พาน้องออกไปตั้งแต่เช้าไม่ยอมให้ผมไปส่งหรือไปด้วยเพราะยังโกรธผมอยู่แต่ผมก็พยายามโทรหาทั้งสองคนเป็นระยะเพื่อถามว่าเดินทางกันถึงไหนแล้วจนช่วงหัวค่ำแม่ก็กลับมาถึงบ้านผมก็พยายามจะทำตัวดีๆแต่ไม่ทันที่ผมกับแม่จะได้เคลียร์ปัญหาอะไรกันน้องหน่อยก็โทรเข้ามาร้องไห้และบอกว่าอยู่ที่นั่นไม่ได้จริงๆเพราะพอกลับมาที่หอเปิดประตูห้องเข้าไปก็เห็นว่าคนไร้หัวนั่งรออยู่ที่ปลายเตียงแล้วและในตอนนี้น้องก็อยู่ที่หอพักของเพื่อนผมกับแม่เลยรีบเดินทางไปหาน้องที่หอพักของเพื่อนครับผมกับแม่เดินทางในช่วงกลางดึกของคืนนั้นเลยและรับน้องกลับมานอนพักที่หอด้วยกันผมบอกว่าคืนนี้ผมกับแม่จะนอนเป็นเพื่อนน้องด้วยตัวผมที่ได้เข้าไปในห้องพักของน้องก็อยากจะยืนยันเลยครับว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ดูน่ากลัวเลยห้องก็ดูปกติมากแต่กับน้องหน่อยอาการหวาดกลัวเล็กๆที่แสดงออกมามันค่อนข้างชัดเจนผมเลยคุยกับแม่ระหว่างที่กำลังรอน้องอาบน้ำว่าควรจะพาน้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลมากกว่าที่จะพาน้องไปหาหมอผีหรืออาจารย์ที่แม่นับถือเพราะส่วนตัวของผมคิดว่าน้องอาจจะมีปัญหาอะไรที่ไม่กล้าบอกจนแสดงออกมาอย่างที่เห็นนั้นถ้าแกไม่คิดจะเชื่อก็อย่าทำให้มันแย่ลงสิถ้าไม่ใช่เพราะน้องร้องไห้ขนาดนั้นน่ะแกจะมาไหมไอ้นิดคำพูดของแม่ในคืนนั้นมันฝังใจผมมากเลยครับจนน้องอาบน้ำเสร็จและเราก็เตรียมตัวจะนอนพร้อมๆกันน้องหน่อยก็บอกผมกับแม่ว่าน้องดีใจมากๆที่ผมกับแม่มานอนด้วยในวันนี้และอยากจะย้ายหอเร็วๆแม่ก็พูดปลอบใจน้องไปก่อนจะรอให้น้องนอนหลับสนิทและบอกให้ผมหลับด้วยแต่ผมก็บอกว่ามันใกล้จะเช้าแล้วผมนอนไม่หลับหรอกจนสุดท้ายพอทั้งแม่และน้องหลับไปผมก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้มารู้สึกตัวอีกครั้งก็เห็นว่ามันยังมืดอยู่ผมเลยลุกขึ้นและคิดว่าจะลงไปหาซื้ออะไรกินเพราะเห็นว่าแม่ก็หลับสนิทดีแต่พอมองดูดีๆแล้วผมกลับไม่เห็นว่าน้องนอนอยู่บนเตียงกับแม่จึงรีบปลุกแม่บอกว่าน้องหายไปแม่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแต่พอเปิดไฟกลับเห็นว่าน้องยังนอนอยู่ที่เดิมผมยืนยันกับแม่ว่าผมไม่เห็นน้องจริงๆในตอนที่ปิดไฟก่อนที่เหตุการณ์มันจะเหมือนกับว่าผมและแม่อยู่ในหนังผีไฟในห้องตก1 ครั้งแม่มีสีหน้ากังวลใจมากแต่ก็บอกผมว่าให้นอนต่อและตัดสินใจที่จะเปิดโคมไฟที่โต๊ะอ่านหนังสือของน้องเอาไว้ผมก็เอนตัวลงนอนบนพื้นที่ปูผ้าไว้อีกรอบหันหลังให้กับเตียง
เล่นมือถือไปด้วยจนกระทั่งความง่วงทำให้ผมเผลอหลับไปเสียงนาฬิกาปลุกจากมือถือปลุกให้ผมตื่นขึ้นแต่พอลืมตามองดูดีๆภายในห้องนั้นก็ยังมืดอยู่ผมมองไปที่เตียงและสิ่งที่เห็นนั้นก็คือคนไร้หัวกำลังยืนในท่าเหมือนกำลังมองน้องและแม่ของผมอยู่ผมตกใจเป็นอย่างมากขนลุกไปทั้งตัวไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วอยู่ๆน้องหน่อยก็ลุกขึ้นยืนเปิดประตูระเบียงออกและกระโดดลงไปทันทีเลยครับผมตะโกนเรียกน้องเสียงดังมากแต่พอรู้สึกตัวอีกทีทุกอย่างที่ผมเห็นมันกลับกลายเป็นความฝันแม่กับน้องก็ตกใจมากที่ผมฝันอย่างนั้นกลายเป็นว่าจากที่ผมคิดว่าน้องเครียดและคิดมากไปเองผมก็รีบบอกให้น้องกับแม่ย้ายไปนอนที่โรงแรมกันเลยและรีบหาหอพักให้ได้ภายในวันนั้นแต่แม่กับน้องก็บอกผมว่าไม่อยากให้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มพวกเราเลยจัดการคุยกับเจ้าของหอพักและแม่ของผมก็ตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับน้องและผมให้เจ้าของหอพักฟังเจ้าของหอพักก็ยืนยันเสียงแข็งว่าที่หอพักของเขานั้นไม่มีเรื่องผีสางหรือว่าเหตุการณ์ทำร้ายกันอย่างแน่นอนแต่ครอบครัวของเราก็ยืนยันที่จะย้ายออกเจ้าของหอพักเลยเสนอห้องใหม่ให้ซึ่งไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มแม่เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็คงจะดีกว่าน้องหน่อยเองก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่แต่แม่กับผมก็ยืนยันที่จะให้น้องหน่อยลองย้ายห้องดูก่อนวันนั้นผมกับแม่เลยช่วยกันย้ายห้องใหม่กับน้องและนอนกันในห้องนั้นเลยโชคดีที่ของไม่เยอะมากแต่ก็ขนกันทั้งวันเลยครับซึ่งผมก็คิดแล้วว่าต้องลางานในวันพรุ่งนี้ต่อไม่อย่างนั้นจะเหนื่อยจนเกินไปพรุ่งนี้ไม่ต้องรีบตื่นหรอกนะครับแม่หรือแม่จะนอนที่นี่กับน้องสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้แล้ววันหยุดอาทิตย์หน้าผมจะมารับและแม่ก็ตกลงที่จะนอนเป็นเพื่อนน้องก่อนครับคืนนั้นผมก็เลยพาน้องกับแม่ไปกินอาหารอร่อยๆด้วยกันก่อนจะกลับมาที่ห้องใหม่ของน้องระหว่างที่เตรียมตัวจะเข้านอนพร้อมๆกันจู่ๆน้องหน่อยก็ชวนคุยขึ้นมาอีกรอบหนูดีใจมากๆที่ได้เกิดเป็นลูกแม่และมีพี่ชายอย่างพี่ขอบคุณมากนะที่ช่วยเหลือหนูตลอดหนูรักทั้งสองคนเลยได้ฟังอย่างนั้นแล้วผมก็รู้สึกดีใจมากเลยครับที่ทำให้น้องสบายใจได้แล้วก่อนจะหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าจากการขนของมาตลอดทั้งวันพอถึงเวลาเช้าผมตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกที่หลับเต็มตื่นแต่กลับต้องแปลกใจที่เห็นแม่นั่งหน้าเศร้าอยู่ใกล้ๆกับน้องแม่ครับมีอะไรหรือเปล่านิดแม่ปลุกน้องไม่ตื่นคำพูดของแม่ทำให้ใจของผมหล่นวูบไปทันทีผมรีบลุกขึ้นมาถามแม่ว่านานหรือยังแม่บอกว่าเพิ่งตื่นก่อนผมได้ไม่ถึง5 นาทีพยายามเรียกน้องแต่น้องไม่ตอบผมจึงรีบเข้าไปเขย่าตัวน้องหน่อยตัวเย็นมากเลยครับผมเลยบอกแม่ว่าจะพาน้องไปโรงพยาบาลผมอุ้มน้องออกมาใจสั่นไปหมดเหมือนจะไม่มีแรงแต่ก็ต้องใช้แรงอย่างเต็มที่พอมาถึงที่โรงพยาบาลถึงแม้จะรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ทันแต่คงเพราะต้องการย้ำให้แน่ใจอีกครั้งสุดท้ายน้องหน่อยก็จากไปจริงๆครับหลับไปเฉยๆและไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยเรื่องราวที่ครอบครัวของผมเผชิญนั้นดูเหมือนจะไม่ได้มีอะไรสยองขวัญมากแต่เหตุการณ์ทั้งหมดมันก็ทำให้ผมที่เป็นคนไม่เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นได้คิดทบทวนอยู่หลายรอบมันทำให้ผมย้อนกลับไปคิดว่าถ้าหากผมเชื่อที่แม่บอกตั้งแต่แรกผมจะช่วยน้องเอาไว้ได้หรือเปล่าและคงเพราะในคืนนั้นมันคงเป็นเหมือนคำสั่งเสียของน้องก็เลยจากไปตามที่ชายไร้หัวคนนั้นบอกเรื่องทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าผมเล่าไม่สนุกหรือเล่าข้ามบางสิ่งไปทำให้ไม่เข้าใจบ้าง
รือติดขัดตรงไหนบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับใจความสำคัญของเรื่องก็มีเท่านี้ยังไงผมก็อยากให้ทุกคนลองคิดให้ดีนะครับในเรื่องของความเชื่อว่าสุดท้ายมันจะใช่เพราะชายไร้หัวที่น้องผมบอกไหมหรือจะเพราะด้วยเหตุผลทางร่างกายแต่ความสูญเสียมันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆขอบคุณทุกคนที่รับฟังเรื่องของผมนะครับสวัสดีครับ